ขึ้นนั่นเก็บไม่ได้เก็บไม่ได้แล้วได้แล้วอันนี้คือที่ทำตามเขาก็จะมีที่มันเป็นเม็ดข้าวสาลีนะคะอันต่อมาเป็นดินนะคะดินปลูกอันนี้ก็จะเป็นกระโถนปลูกของมันนะคะ ถางปลูกกระถางปลูก กระตังปลูกของชุดปลูกข้าวสาลีนะคะทำเลยนะคะเราเดี๋ยวไปหาน้ำมาก่อนใช่ไหม เอากระดาษมาลองก่อน เดี๋ยวไปหากระดาษก่อนนะคะรอแป๊บนะคะเอาผ้าได้ไหมอ่ะ กระดาษต้องกระดาษสีพิมพ์ไหมถุงก็ได้ถุงพลาสติกอ่ะ อันนี้แหละอันนี้นะคะจะได้นะคะ เอาอันนี้นี่จะลองแค่ลองมันดูเฉย ได้แล้วนะคะแล้วเรามาดูชุดของเขากันเลยนะคะข้างหน้าก็จะน่ารักหน่อยนะคะแบบนี้ก่อนแรกเราใส่ดินลงไปก่อนแรกเอาน้ำมาก่อน เอาดินใส่ก่อนสิ ไม่เขาบอกว่าให้เอาเขาบอกว่าให้เอาเม็ดข้าวสาลีจุ่มข้าวสาลีเดี๋ยวเราจะจับกันนะคะเดี๋ยวเอาอันนี้ออก มันแกะได้ไม่ต้องตัดต้องบนนี่ไง นี่นะคะเดี๋ยวเราเก็บก่อนแล้วมันมีอันนี้ด้วยอะไรบ้างนะคะ วางไว้กันชื้นนั่นน่ะ อันนี้เป็นกันชื้นนะคะเด็กๆทำกินนะคะเดี๋ยวเราเอาน้ำมาก่อนนะคะ ไม่ก็นั่นแหละ ใส่ไป ให้หมดเลยเหรอคะ เอาไปร้อยเดียวคน ใส่ ปล่อยแล้วเนี่ย ใส่อีกหน่อยนึงใส่เยอะๆหน่อยก็ได้ อะไรนะคะต่อมานะคะแล้วเราก็แช่ไว้นานๆหน่อย เห็นไหมแม่เขาบอกไว้แล้ว เช็ดเสร็จแล้ววางไว้ข้างๆแล้วเอาดินไว้ไปปลูกไปทำดินต่อ